ตอนนี้ก็อดซิลล่ามาบุกแล้วเอามาแล้วไซเลนเฮดมาเร็วจะเผาเฮ้ยเยอะแล้วครับไซเลนเฮดตามมาจะเผาเร็วหนีก่อนเร็วเร็วครับเฮ้ยจะเผาไซเลนเฮดกระสือก็ตามมาอีกเร็วมาเร็วตามไม่ทันหรอก1 2 3ติดแล้วเอาอีกนี่เฮ้ยชุบเฮ้ยติดอีกแล้วอีกแล้วเฮ้ยมันแรงเกินเอาเบาตอนนี้ไม่ใช่มันร้องว่าฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งแปลกใจซะจริงปลาไม่กินเหยื่อไหม เริ่มตกปลาครับเดี๋ยววันนี้เราจะต้องมีอาหารไว้รับประทานกันวันนี้ครับโอเคเปลี่ยนทั้งหมดโอเคครับเราเปลี่ยนทิศเรามาตกใกล้ในธรรมชาติเลยครับโอเคครับตอนนี้เราเปลี่ยนสถานที่ตกครับมาอยู่ริมน้ำครับนี่เป็นไงธรรมชาติสุดๆนี้เราก็ใช้เวลาตกมา3 วันกว่าแล้วครับดูท่าทางครับดูท่าตกปลาซะก่อนไม่ธรรมดาจริงๆนี่ครับก็กิจกรรมจะเยอะมากเลยนะครับครับก็อันนี้นะครับก็สมมุติว่าน้องๆคนไหนอยากเล่นนะก็เป็นไม้ละ20 บาทครับเราก็มาใกล้ๆฝั่งที่เป็นคอกม้านะครับนี่ฝั่งนี้เดี๋ยวคุณพ่อซูมให้ดูนะนี่ม้าอยู่นี่เดี๋ยวพ่อซูมให้เพื่อนๆดูก่อนนะเห็นม้าไหมว้าวเพื่อนที่นี่ก็จะมีม้าเนี่ยกินหญ้าอยู่นี่เราก็หลังจากที่เราตกปลาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับไปแล้วเขาจะเป่าครับไปหาของเล่นต่ออีกแล้วครับเนี่ยมีของเล่นให้เด็กเล่นเพียบเลยครับแล้วก็มีพวกแบบเป็นตัวต่อด้วยเนี่ยนะเป็นรังเลยครับโอ้โหโมเดลเพียบเลยเยอะกว่าที่บ้านเจ้าเป่าเนี่ยตรงนี้นี่ก็จะมีไดโนเสาร์ไขลานครับเพื่อนนี่มันคือก็อดซิลล่าแต่ว่าเราต้องสร้างตัวมันครับนี่หางมันอยู่ตรงนี้เอาละครับตอนนี้เราจะต้องมาประกอบร่างให้กลายเป็นก็อดซิลล่าครับเพื่อนๆเดี๋ยวพ่อหาอุปกรณ์อย่างอื่นก่อนนี่ขามันจะเบาว้าวตอนนี้ก็อดซิลล่ามาบุกแล้วอันนั้นคือไอ้มดแดงมาเลยโอ้ก็อดซิลล่าฉันกระเป๋าเจอแมวน้ำมาครับพอหมุนดูดิว้าวสามารถหมุนได้ครับโอ้เราเจอลูกแก้วยักษ์ครับใหญ่มากเฮ้ยเป๋าดูมาเพียบเลยใช่นี่เดี๋ยวหัวก็อดซิลล่าคุณพ่อไปไหนแล้วครับก็วันนี้คุณยายใจดีมากเลยครับเตรียมสีมาให้เจ้าเปาด้วยนี่ก็เป็นกิจกรรมระบายสีของที่นี่นะครับก็จะมีปูนปาสเตอร์นะให้ระบายสีแบบนี้เลยเดี๋ยวคุณพ่อพาไปดูนี่เขาจะเป็นแบบนี้เนี่ยเป็นเซตไว้ให้เลยครับนี่เห็นไหมเป็นถุงเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีระบายแบบกระเป๋าด้วยนี่กำลังระบายอะไรอยู่ครับผมคือว่าระบายกับผมได้ครับนี่ของคุณเองอ๋อมีผมด้วยครับได้เลยครับอันนี้เดี๋ยวคุณพ่อช่วยระบายนะครับคุณพ่อเป็นอะไรเนี่ยดอเด็กไม่มองส่วนเจ้าเปาเป็นคุณหมีว้าวโอเคครับได้ครับตอนนี้คุณพ่อจะต้องระบายเด็กตัวสีแดงครับนี่หมีอะไรครับหมีกิสลี่หรือเปล่าเฮ้ยยายมีอะไรมีขั้วโลกอ๋ออันนี้เป็นไอซ์แบร์ใช่ไหมอ๋อพ่อก็นึกว่าเป็นหมีกิสลี่ผสมสีได้ครับเขาก็จะมีถาดสีให้แบบนี้ครับแล้วก็เราก็สามารถผสมสีได้นี่ดูความมุ่งมั่นตั้งใจของเจ้าเต่าครับโอเคครับยังไงเดี๋ยวเราให้เจ้าเต่าได้ระบายสีก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าที่นี่มีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมครับ เปลี่ยนสีครับก็คือเอาสีมาผสมกันจนได้เป็นสีน้ำตาลครับซึ่งจะเป็นหมีอะไรนะครับหมีอะไรหมีกิสลี่เหรอโอเคว้าว
ออกมาแล้วไซเลนเฮดมาแล้วเร็วเจ้าเปาเฮ้ยเกือบหนีไม่ทันเลยอะดูดิวิ่งมาหอบของเล่นพลุงพลังมาเลยอะโอเคครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่มอม้าฟาร์มแอนด์คาเฟ่เป็นไงครับสนุกไหมเจ้าเปา สนุกเนี่ยมองมา เอ้ยมายิ้มให้เปล่าแล้วมายิ้มให้เปล่า โอเคครับก็ที่นี่กิจกรรมเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆก็ใครสนใจก็อย่าลืมมาเที่ยวกันครับโอ้บัวเขายิ้มเหรอโอเคอ่ะฝากบอกเพื่อนๆว่าก ดไลค์กดแชร์ช่องของเรา โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องเปาซอรี่นะนี่แล้วก็มาเที่ยวกันใหม่ไปเลย